ช่วงอาหารดีมีสุขภาพร่วมสร้างสุขภาพดีโดยผลิตภัณฑ์อาหาร CP CP ทุกคำมีความหมายกลับเข้ามาสู่รายการชีวิตชีวาในช่วงอาหารดีมีสุขภาพนะคะย้ำเสมอว่าอยากมีสุขภาพที่ดีต้องเลือกสารอาหารที่ดีก็จะทำให้เรามีสุขภาพดีได้วันนี้เราอยู่ที่โรงเรียนศิลปะการอาหารและผู้ประกอบการคูลิเนอร์นะคะอยู่ที่ชั้น 5 ของ Emporium เขาเป็นโรงเรียนที่สอนอาหารแบบสากลทั้งอาหารไทยอาหารต่างชาติแล้วก็ทั้งอาหารคาวอาหารหวานด้วยเรายังอยู่กับเชฟคนสวยของเราสาวเจียงใหม่นะเจ้าเชฟจอยนิดนิรันดร์สวยงามเสมอเติมให้ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนามสกุลสวยงามชื่อนิดนิรันดร์และชื่อเล่นชื่อจอย วันนี้เนี่ยชีวิตชีวาเราจะบอกว่าอุ๊ยของหวานห้ามทานเพราะว่าอ้วนไม่ได้นะคะจริงๆชีวิตเราก็ต้องมีสีสันมีชีวิตชีวามีอาหารหวานบ้างแต่อาหารหวานทานแบบให้มีสุขภาพนี่ก็ต้องเลือกสรรกันนิดนึงถูกต้องค่ะวันนี้เชฟจอยเลือกอาหารหวานของเรามาเป็นเรียกว่าฮูต็อกเป็นอาหารประเทศเกาหลีค่ะอันนี้ลูกรู้แน่นอนเลยอาหารเกาหลีนี่แม่ไม่ถนัดมันเป็นขนมปังอันนี้ถ้าบ้านท่านผู้ชมท่านไหนไม่มีเตาอบก็ทำได้มันเป็นขนมปังแต่เป็นขนมปังที่ทำให้สุกโดยการจี่บนกระทะส่วนผสมมีอะไรบ้างโฮต็อกของเราแป้งสาลีอเนกประสงค์ค่ะผสมแป้งโฮลวีตลงไปโอ้โหนะคะดูมีสุขภาพดีขึ้นมาทันตาเห็นแป้งสาลีอเนกประสงค์และแป้งโฮลวีตโฮลวีตตรงนี้เป็นตัวนี้เป็นใช้หินโม่ถ้าท่านผู้ชมไปหาซื้อต้องหาที่เขาเขียนติดหน้าซองว่าใช้หินโม่เพราะว่าการใช้หินโม่มันมีความร้อนน้อยมันไม่เหมือนการใช้เครื่องจักรโม่อ๋อต้องมีเทคนิคใช่แล้วค่ะความร้อนน้อยแล้วมันจะยังไงมันจะทำให้คุณค่าทางอาหารมีครบถ้วนมากกว่าเพราะว่าเวลาโฮลวีตที่ใช้เครื่องจักรโม่มันจะเกิดความร้อนแล้วทำให้วิตามินดีวิตามิน A สูญเสียไปในระหว่างที่โม่นะคะขนาดนั้นมีอะไรอีกคะมีน้ำเปล่าแล้วก็มีน้ำมันนิดนึงน้ำมันนี่ต้องเป็นน้ำมันอะไรไหมคะน้ำมันพืชอันนี้เราใช้เหมือนเดิมใช้น้ำมันรำข้าวหรือคาโนล่าออยล์ก็ได้นะคะแล้วก็เกลือนิดนึงน้ำตาลทรายแดงน้ำตาลทรายแดงนี่ประมาณอันนี้ประมาณช้อนชาได้ค่ะประมาณความจริงอันนี้ประมาณ 20-30 กรัมเท่านั้น 20-30 กรัมแล้วส่วนเกลือก็เกลือ1/8ปลายช้อนนิดเดียวค่ะช้อนชานะไม่ใช่ปลายช้อนโต๊ะเลยนะปลายช้อนชานี่ก็นวดได้ที่แล้วนะคะนิ่มมันจะแบบมีโควิดเนาะมันจะมีแบบว่าเม็ดอยู่ใช่ค่ะดี โอเคเดี๋ยวเราจะเอาพลาสติกแรปมาปิดไว้แล้วก็ทิ้งไว้45 นาทีถึง1 ชั่วโมงนะคะเวลาผ่านไปไวเหมือนโกหกเช่นเดิมเราโกหกกันทุกสัปดาห์ ไม่ใช่อย่างนั้นเพื่อประหยัดเวลาอันนี้ก็เวลาผ่านไประหว่างรอนี่ก็คือขึ้นมา1 เท่าตัวหลังจากเวลาผ่านไป1 ชั่วโมงละแล้วนี่อย่างนี้เรียบร้อยแล้วทำไงต่อคะเดี๋ยวเราจะแบ่งเป็นก้อนเล็กๆก้อนละ40 กรัมนะคะต้องชั่งเลยเหรอคะใช่ค่ะเพื่อความน้ำมันออกมาเลยเนาะใช่น้ำมันออกมาเลยคืนตัวออกมาก่อนที่เราจะชั่งนะคะมาดูส่วนผสมของไส้อันนี้เป็นถั่วพีแคนของโปรดพี่มากๆพี่แคนอบมาแล้วเรียบร้อยธรรมดาต้นตำรับเลยเขาใช้วอลนัทมันจะมีความแปลกใหม่ของรสชาติแล้วก็เข้ากันได้ดีแต่พี่ว่าวอลนัทมันจะแข็งพีแคนมันจะนุ่มกว่าอร่อยกว่าแต่ในความเป็นจริงพีแคนก็แพงกว่าด้วยจริงๆใช่ไหมใช่มันมีความละมุนของมันใช่คือพีแคนมันจะท่านผู้ชมกรอบนุ่มถ้าท่านผู้ชมยังไม่เคยลองซื้อมาทานมันจะแบบใส่ไอติมอร่อยใช่คือวอลนัทมันจะมีความฝาดของเปลือกมันถูกต้องแต่พีแคนจะไม่มีความฝาดของเปลือกใช่อร่อยกว่าชอบเป็นการส่วนตัวใช่ชอบมากกว่าอัลมอนด์อีกชอบพีแคนใช่แล้วก็ใส่น้ำตาลทรายแดงใส่เยอะเหมือนกันเนาะใช่ค่ะแต่เวลาตักใส่เราไม่ต้องตักใส่หมดก็ได้อันเนี้ยแล้วแต่เราแล้วแต่ความชอบหวานมากหวานน้อยอันนี้เป็นผงซินนามอนเป็นอบเชยป่นนะคะซึ่งชอบมากบางคนแพ้เนาะแต่ว่าพี่ชอบอบเชยมากหอมส่วนใหญ่แล้วบางคนเขาไม่ชอบเพราะเรายึดติดกับคำว่าพะโล้
ทำไมล่ะ เขาจะรู้สึกว่า มันก็หอมเนอะ อบเชยอ่ะ มันเหมาะกับอาหารคาวพอมาอยู่ใน เฮ้ยแต่ว่า อาหารหวานบางคนจะ ข ไม่ น ชอ ม บ ฝรั่งเนี่ยใช้อบเชยเยอะมาก ใช่ค่ะ ทำขนมปังต่างๆ เนี่ยค่ะ ใส่ เวลาเรา อบชย ตักไส้ถ้าเราไม่ค่อยชอบเราก็ไม่ต้องตักน้ำตาลหมดก็ได้ใส่นิดหน่อย ค่ะ ค่ะ แล้วก็ช่าง 40 กรัมต่อก้อน เอาละขั้นตอนต่อไป เราจะโรลแป้งออกนะคะ คือคลึงแป้งออก เพื่อ แผ่แป้งออกเพื่อใส่ ใส่ไส้ ไส้แล้วก็ปิดแล้วก็เตรียม เต ท รีย อ ม ด ทอด เตรียมจีเตรียมจี เรียบร้อยขอชิม ลูกที่เราเล็งไว้นะ ค่ะ ลูกแรกที่เรามีถั่วพีแคนของเรา ระวังร้อนแค่นั้นเลยค่ะ ใช่ดูน่าร้อนอุ้ยหอมมากเลยอืม ระวังร้อน อร่อยเอาไหม ทำเลยค่ะคือแบบทำบ่อย อร่อยอร่อยอร่อยมากโอ้ยจริงนะถ้าเกิดทานตอนหนาวๆนะอืมอร่อยค่ะไม่หวานมาก ค่ะ ไม่หวานแปลกดีเนาะ ค่ะ โฮต็อกท่านผู้ชม ลองทำทานเองได้นะ บอกลูกตอนนี้กำลังกระแสฟีเวอร์นะ เกาหลี ค่ะ ลูกพูดอะไรกับลูกไม่รู้เรื่องวงเวิงอะไรไม่รู้เรื่อง กินโฮต็อกกันมาหูรับรองลูกกรี๊ดสรุปแม่รู้จักโฮต็อกมาเลยสอนทำนะโฮต็อกเกิดเปิดรายการมาเอ้าโฮต็อกทำยังไง ชมไม่ทัน ชมย้อนหลังได้ค่ะ เข้าไปที่เพจชีวิตชีวาไลน์แอดคนมีสาระก็ได้จะมีทุกรายการของสิริบุญอยู่ในนั้น รวมถึง YouTube สารสินด้วย วันนี้ขอบคุณมาก ๆสำหรับเชฟจอยของเราคุณเชฟนิดนิรันดร์สวยงาม ขอบคุณมากค่ะ และขอบคุณโรงเรียนศิลปะการอาหาร และผู้ประกอบการคูลิเนอร์ชั้น 5 Emporium ด้วยนะคะ ที่สนับสนุนให้ส่งเชฟฝีมือดี ช่วยคิดสร้างสรรค์เมนูอาหารดีมีสุขภาพให้กับเราด้วย วันนี้หมดเวลาของรายการชีวิตชีวาแล้วนี่ถือไม่ปล่อยเลยนะลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ